จากทุกข์สู่สุขตอนที่2สวัสดีค่ะครูทิพย์นะคะในครั้งก่อนดิฉันลาทุกท่านไปอ่านหนังสือธรรมะเพื่อผู้สูงอายุของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตที่ขอยืมมาจากวัดยานเวศกวันวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ดิฉันจะได้นำเนื้อหามาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหามาก3หัวข้อใหญ่ๆที่สำคัญดิฉันจึงขอสรุปย่อดังนี้นะคะหัวข้อแรกเกษียณจบพบโอกาสใหม่เป็นการให้ความหมายของคำว่าเกษียณอายุและจะพบโอกาสใหม่ได้อย่างไรท่านกล่าวว่าเมื่อไม่ได้ทำงานก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นจึงควรพัฒนาตนเองให้เข้าถึงสิ่งที่ดีงามในชีวิต ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสถึงจุดหมายหรือประโยชน์ที่ชีวิตควรจะมีอย่างน้อย3ขั้นคือขั้นที่1ประโยชน์ที่ตามองเห็นได้แก่ทรัพย์สินเงินทองการพึ่งตนเองได้ทางเศรษฐกิจการยอมรับของสังคมการมีร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพดีและการมีครอบครัวที่ดีมีความสุขซึ่งทั้งหมดนี้ ในวัยที่ผ่านมาเราได้ทำได้หามาพอสมควรแล้วจึงควรทำประโยชน์ที่เป็นจุดหมายสูงต่อไปนั่นคือขั้นที่2ประโยชน์ที่เลยตามองเห็นคือการทำชีวิตให้มีคุณค่ามีความสุขทางจิตใจด้วยการทำสิ่งที่ดีงามเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นเช่นการเสียสละบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม แม้แต่การดูแลบุตรหลานให้เจริญเติบโตเป็นคนดีก็เป็นหน้าที่ที่ดีต่อสังคมแล้วสำหรับขั้นที่3ชีวิตแห่งความเป็นอิสระไม่ผูกพันไม่ยึดติดไม่ถือมั่นไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกมีจิตใจที่เป็นอิสระด้วยความรู้เท่าทันเห็นความจริงด้วยปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยของมัน จะให้เป็นไปตามใจของเราไม่ได้ จะให้มันเป็นไปอย่างไรก็ต้องทำให้ตรงตามเหตุปัจจัย จะได้แค่ไหนก็เท่ากับเหตุปัจจัยที่เราทำได้ จะไปยึดติดถือมั่นเอาตามที่เราอยากให้เป็นไม่ได้ เราต้องอยู่กับความเป็นจริง พอวางใจได้เราก็จะโล่งโปร่งสบายไม่เป็นทุกข์ ฉะนั้นตอนนี้ผู้เกษียณอายุมีเวลาแล้วเป็นโอกาสที่จะได้พัฒนาตนเองให้เข้าถึงประโยชน์ทั้ง3ขั้นเพื่อความมีจิตใจที่เป็นอิสระไม่เป็นทุกข์ในหัวข้อที่2อายุงานเกษียณแล้วอายุเรายืนยาวต่อไปต่ออายุให้ยืนพร้อมด้วยใจกายที่แข็งแรง ในหนังสือได้กล่าวถึงหลักสำคัญในการทำให้อายุยืนคือต้องบำเพ็ญอิทธิบาท4ซึ่งเราเคยเรียนรู้มาว่าเป็นทางแห่งความสำเร็จอันประกอบด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาน่าสนใจที่ว่าทำไมจึงใช้กับการทำให้อายุยืนได้ท่านกล่าวว่าคนที่จะมีอายุยืนต้องมีฉันทะคือมีความพอใจ มีความรักในสิ่งที่ดีงาม มีคุณค่าที่อยากจะทำ พอนึกอยากจะทำใจเราชอบ ใจเราจะไม่ห่อเหี่ยว จะคอยกระตุ้นให้เรามีแรง มีความต้องการที่จะทำในสิ่งที่ดีงาม ดังเช่นพระพุทธองค์ มีฉันทะที่จะทำให้พระศาสนาคงอยู่ ก็ทำให้เป็นพลังชีวิตที่จะบำเพ็ญพุทธกิจต่อไป ดังนั้น ตอนนี้ต้องลองดูว่าเรามีอะไรที่จะทำเป็นสิ่งที่ดีงามมีคุณค่าที่เรารักเราชอบชนิดที่ถ้าไม่ทำงานนี้หรือทำงานนี้ไม่สำเร็จจะไม่ยอมตายเมื่อมีฉันทะอย่างนี้จิตใจจะสบายไม่เหงาไม่ห่อเหี่ยวมุ่งหน้าทำตามที่ใจรักก็จะมีอายุที่ยืนยาว วิริยะคือความเพียรพยายามมีกำลังใจที่จะสู้คนที่มีอายุมากอาจจะคิดว่าร่างกายอ่อนแอลงแล้ว
ทำอะไรไม่ค่อยไหวจึงต้องประสานกับจิตใจถ้าจิตใจไม่อ่อนแอร่างกายก็แข็งแรงได้ใจที่มีกำลังทำให้เกิดความรู้สึกแข็งแรงได้วิริยะจึงช่วยให้ฉันทะแข็งแรงจิตตะคือการมีใจที่จดจ่อใส่ใจอยู่กับเรื่องที่ทำมีสมาธิเมื่อใจอยู่กับเรื่องที่ต้องการทำเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์แล้วจิตจะตัดอารมณ์อื่นที่มากระทบออกไปได้ตัดได้ง่ายลืมได้ไวพอใจอยู่กับสิ่งที่ทำจะสงบแน่วแน่เป็นสุขไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนจิตใจลมหายใจจะประณีตการเผาผลาญใช้พลังงานของร่างกายจะน้อยลงก็แก่ช้าลงสำหรับวิมังสาเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาเริ่มจากการตรวจสอบว่าสิ่งที่เรารักทำไปนั้นเป็นอย่างไรมีข้อบกพร่องตรงไหนจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไรใช้ปัญญาพิจารณาอย่างสม่ำเสมอเป็นปัญญาที่ปลอดโปร่งเกิดความสบายเมื่อข้างในตัวเรามีพลังทางเดินข้างหน้าแน่ชัดข้างนอกไม่มีอะไรมาขัดขวางชีวิตเราก็ยืนยาวหัวข้อสุดท้ายคือถึงเวลาที่จะแน่ใจว่าได้เป็นพระพรหมโดยสมบูรณ์เป็นขั้นตอนที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริงซึ่งก่อนที่จะพูดถึงความสุขนั้นท่านได้พูดถึงการเตรียมความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคมคือการอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ที่ต้องใช้หลักธรรมพรหมวิหารสี่อันได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านให้ความหมายตามสถานการณ์ดังนี้สถานการณ์ที่หนึ่งกับคนอื่นที่เป็นปกติเราพึงมีเมตตาคือความรักความปรารถนาดีมีความเป็นมิตรสถานการณ์ที่สองคนอื่นเขาตกต่ำเดือดร้อนตกลงไปจากสถานะเดิมเราจึงควรกรุณาคือมีใจพลอยหวั่นไหวเมื่อผู้อื่นประสบทุกข์แล้วช่วยเหลือปลดเปลื้องทุกข์ของเขาทำให้เขาขึ้นมาสู่ภาวะปกติหายทุกข์สถานการณ์ที่สามคนอื่นประสบความสำเร็จทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามน่าชื่นชมมีความก้าวหน้ามีความสุขเราก็มีมุทิตาคือพลอยยินดีเอาใจส่งเสริมสนับสนุนสถานการณ์ที่สี่คือในกรณีที่ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลส่งผลกระทบเสียหายต่อหลักการแห่งความเป็นธรรมความชอบธรรมเราจะต้องหยุดข้อที่1 2 3ไว้แล้วย้ายไปข้อที่4คืออุเบกขาเพื่อให้เขารับผิดชอบต่อความเป็นจริงต่อธรรมต่อหลักการและกฎเกณฑ์กติกานั้นๆอันนี้เรียกว่าอุเบกขาเราจะต้องมีอุเบกขาด้วยจึงจะรักษาสังคมนี้ไว้ได้มิฉะนั้นสังคมนี้ก็จะปั่นป่วนวุ่นวายผู้เกษียณอายุจึงต้องเป็นพระพรหมอันสมบูรณ์คือใช้หลักธรรมนี้ในการปฏิบัติต่อบุคคลที่อยู่แวดล้อมตนเองโดยเฉพาะกับบุคคลในครอบครัวเมื่อชีวิตยืนยาวแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนแล้วก็น่าจะมีความสุขแล้วท่านจึงกล่าวถึงความสุข5รูปแบบคือ 1. ความสุขจากการเสพวัตถุเมื่อได้มากก็สุขมากเมื่อสุขมากก็เพลิดเพลินกับสุขนั้นจนถึงขั้นชีวิตขาดวัตถุเหล่านั้นไม่ได้อยู่อย่างเดิมไม่เป็นสุขแล้วสุขยากขึ้นท่านให้ใช้การรักษาศีล5โทษค่ะท่านให้ใช้การรักษาศีล8ในทุกๆ8วันเพื่อฝึกตัวเองไม่ให้ยึดติดกับวัตถุจนเกินไป 2. การเจริญคุณธรรมเช่นมีเมตตากรุณาศรัทธาก็ทำให้มีความสุขได้ 3. ความสุขจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติไม่หลงอยู่กับโลกสมมุติ 4. ความสุขจากความสามารถปรุงแต่งเป็นการปรุงแต่งความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่าง
ที่ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากมาย แต่หลายคนมักจะปรุงแต่งในเรื่องที่เป็นผลร้ายต่อตนเอง เก็บเอาอารมณ์ที่ไม่ดีมากรุ่นคิดแล้วปรุงแต่งเป็นเรื่องราวว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ที่ไม่ดีทำให้เป็นห่วงกลุ้มใจไม่สบายใจหากเราสามารถปรุงสภาพจิตใจให้มีความร่าเริงเบิกบานอิ่มใจปลื้มใจผ่อนคลายสะดวกใจและมีใจที่แน่วแน่ในสมาธิเราก็จะทำให้ทุกข์หมดสิ้นไปได้ 5. ความสุขเหนือการปรุงแต่งอยู่ได้ด้วยปัญญารู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิตทำให้วางจิตลงตัวสบายกับทุกสิ่งเป็นอิสระเป็นความสุขจากข้างในอิ่มไม่ต้องหาจากข้างนอกจึงเป็นความสุขที่เป็นคุณสมบัติของชีวิตอยู่ภายในตัวตลอดเวลาไม่ต้องรอไม่ต้องหาอีกต่อไป เราสองคนได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงสาระของหนังสือเล่มนี้ทำความเข้าใจช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์ดูว่าชีวิตของเราทำอะไรมาแล้วบ้างดีงามบกพร่องตรงไหนควรแก้ไขและเติมเต็มอย่างไรควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เข้าถึงโอกาสในการพัฒนาตนมีชีวิตที่ยืนยาว เป็นพระพรหมของครอบครัวและมีความสุขที่อิ่มอยู่ภายในตัวเองตลอดเวลาจากทุกข์สู่สุขไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ